แล้วก็ไปตรวจแล้วคุณหมอลงความเห็นว่ากระดูกมันหักนะมันต้องใช้เวลา3 ถึง 4 เดือนนะคะมันถึงจะมันถึงจะเข้าที่คือมันรักษาแบบธรรมชาติแล้วก็แบบโอ้ในกามดังจังวะในกามช้านะก็คือรักษาแบบธรรมชาติน่ะค่ะไม่ได้ผ่าตัดไม่ได้อะไรก็บอกว่ามันอายุเยอะแล้วมันผ่าตัดแล้วมันผ่าหรือไม่ผ่ามันค่าเท่ากันคือผู้สูงวัยเนี่ยถ้าหกล้มเนี่ยอันตรายมากเลยจริงๆนะมันก็มันระวังตัวอยู่แล้วอะไม่ชีระวังตัวในเรื่องหกล้มนะกลัวมากกลัวจะหกล้มมันมันก็เจอจนได้อะเนาะเอออันนี้ก็ตอนที่ล้มมันนั่งพับเพียบมันไม่ได้ล้มแบบลื่นแล้วลื่นแล้วแบบล้มนะไม่ใช่นะมันยืนอยู่เฉยๆมันยืนอยู่แล้วก็แบบมันมันบอกไม่ถูกอะมันเหมือนจะใส่รองเท้าอะแล้วมันก็ลื่นล้มลงไปเลยลื่นล้มแล้วเข่ากระแทกพื้นข้างหนึ่งไปเป็นอาการนั่งพับเพียบแล้วมันก็ลุกไม่ขึ้นเลยอะก็มีคนมาช่วยพยุงหิ้วปีกเข้าไปที่พัก เราก็ไม่รู้ว่าเรายืนไม่ได้เลยนะคือมันน่ะพอมันหายอาการหายเจ็บมันทุเลาลงอะเรายังไม่ได้ยืนเนี่ยพอยืนพอจะยืนน้ำหนักตัวมันทิ้งหมดตอนนั้นยังไม่ได้ฝึกว่าจะต้องเดินยังไงยังไม่รู้ไงก็รู้เลยว่าเดินไม่ได้มันเจ็บมากค่ะตอนที่เจ็บตรงนั้นน่ะค่ะเจ็บเจ็บจริงๆนะเจ็บมากไม่รู้จะพูดยังไงเอออันเนี้ยก็ก็เลยตัดสินใจไปไปแอดมิตเข้าโรงพยาบาลค่ะแล้วคุณหมอก็เอกซเรย์ก็เห็นว่าเห็นแค่บอกว่าเป็นกระดูกร้าวนะครับโรงพยาบาลที่นครปฐมเนี่ยค่ะแล้วก็ลงความเห็นว่าจะต้องผ่าตัดใช้งบประมาณ200,000แม่ชีก็ไม่เอาค่ะเพราะว่ามีประกันสังคมอยู่แล้วก็เพียงแต่ให้รถโรงพยาบาลไปส่งที่โรงพยาบาลต้นสังกัดนะคะก็นอนที่นั่นคืนหนึ่งก็นอนที่นั่นคืนหนึ่งเป็นยังไงก็มันเกิดสภาวะธรรมยังไงก็คือว่าช่วงที่ มันมันปวดอะคือมันปวดมันต้องปวดอยู่แล้วเข่ามันบวมมากเลยในระหว่างที่เรานอนพักอยู่ตรงนั้นน่ะปวดไหมปวดมากเพราะว่าเขาไม่ได้ทำอะไรให้เลยอะเขาให้แค่น้ำเกลือแล้วก็ให้ยาแก้ปวดมาทานนะคะแล้วมันก็แบบเอ่อช่วงจังหวะนั้นไม่ที่อยู่คนเดียวในห้องนะคะแอดมิตเข้าโรงพยาบาลอยู่คนเดียวในห้องก็เราก็เราเรา เรามีวิชาที่เราฝึกมาเนาะเราก็ดูในอาการปวดเราดูที่จิตที่มันเข้าไปรู้ในอาการปวดตรงนั้นน่ะที่เรารู้สึกมันถึงร้องมันถึงแบบแยกได้ว่าที่เรารู้สึกว่ามันปวดมากปวดอุ๊ยปวดจริงๆปวดอะไรเนี้ยอันเนี้ยเพราะว่าอะไรมันเกิดจากว่าที่เรามันมันเป็นมันไปยึดตัวตนนะคะ พูดอย่างนี้แรงไหมแบบว่าอุ๊ยเขาเปรียบแล้วยังไม่ว่าเขายึดตัวตนอีกเอาจริงๆมันเกิดการที่ว่าเราไปยึดไอ้นี่มันขาฉันมันเข่าฉันปวดมากอันเนี้ยมันเกิดการยึดเพราะแม่ชีเป็นไงพอมันยึดปุ๊บเนี่ยมันเกิดการยึดตัวตนขึ้นมามันจะปวดมันสุดจะปวดเลยยิ่งยึดยิ่งปวดแต่ในระหว่างที่เราบอกเราปวดจริงๆปวดมากเลยนะเออในระหว่างนั้นเราพลิกจิตออกมา เราพลิกจิตออกมาว่าเราไม่เราจะพลิกจิตยังไงที่เราไม่รู้สึกว่ามันจะปวดเราคิดว่ามันทำได้ไหมเออเนี่ยมันพลิกจิตออกมาเลยว่ามันจะมีจิตเข้าไปรู้ในตัวอาการปวดคือไอ้เวทนาตรงนั้นเวมันเรียกว่าเวทนาขันธ์นะคะขันธ์5มันมีอยู่5อย่างใช่ไหมรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณแต่อันเนี้ยเวทนาขันธ์เห็นชัดเลย จิตมันพลิกจิตรู้เข้าไปรู้ในเวทนาในอาการปวดก็คือเวทนาขันธ์ตรงนั้นน่ะจะเห็นว่าเวทนาขันธ์นี้มันแยกแม่ชีแยกออกจากกายที่รู้สึกกายที่ว่ามันปวดกายก็คือเข่าอาการปวดนี้ที่เราเห็นอะพูดง่ายๆพูดภาษาคนว่าไม่เอาภาษาบัญญัตินะพูดง่ายๆว่าอาการปวดกับหัวเข่า
มันแยกออกจากกันจิตมันพลิกเห็นตรงนี้ขึ้นมาค่ะคือจริงๆแล้วธรรมะมันเกิดได้หมดเลยเราก็ถึงเห็นว่าโอ้ธรรมะมันเกิดได้หมดเลยแม้กระทั่งเรากำลังจะที่เรารู้สึกว่าเรากำลังจะแย่ที่เรารู้สึกว่าเรากำลังจะปวดมันคือการยึดตัวตน มันไปยึดเข้าตรงนั้นค่ะแล้วมันก็เห็นการยึดของเราด้วย มันเห็นการยึดจิตที่มันเข้าไปยึดในตัวในตนกูเจ็บนะกูปวดนะไอ้ตรงเนี้ยคือตรงเนี้ยมันเหมาะสำหรับอะไรแต่ถ้าเราฝึกจิตมาที่เราคอยดูจิตอยู่เสมออะมันพลิกจิตมันพลิกเองอะมันเกิดจากอะไรเหรอเฮ้ยทำไมฉันไม่เห็นล่ะมันเกิดจากที่เราฝึกน่ะค่ะแล้วมันเกิดจากความที่เราฝึกมันจะเกิดกับความเคยชินอยู่ตรงนั้น มันชินอยู่ตรงนั้นแล้วจิตมันพลิกมันจะเห็นพูดเป็นภาษาว่ามันจะเห็นตัวจิตรู้เข้าไปเห็นตัวเวทนาตัวปวดกับตัวกายเรารูปกายเราเนี่ยมันแยกออกจากกันนะคะระหว่างตรงนั้นที่มันแยกออกจากกันน่ะแม่ชีสามารถขยับหัวเข่าเองได้เพราะธรรมดาถ้าเราไปยึดว่าอุ๊ยเข่าฉันแตกแล้วอย่างงั้นเนี่ยไม่สามารถขยับได้เลย ไม่สามารถขยับได้เลย แต่ในขณะที่เรายึดที่เราไม่ยึดเราเห็นลักษณะเวทนาขันธ์ที่มันบอกว่าปวดกับหัวเข่าของเรารูปกายของเราเนี่ยพอมันแยกออกจากกันปุ๊บพอมันดูจิตตรงนี้ปุ๊บแม่ชีขยับขาเลยขยับขาขึ้นมาแล้วถามว่ามันขยับได้ตลอดไหมจิตอย่าลืมว่าจิตมันไวมากการเคลื่อนของจิตเนี่ยมันจะไวมันจะแบบเราก็จะเห็นตรงนี้อันนี้เห็นเป็นสภาวะธรรมขึ้นมาว่าจิตเนี่ยมันอยู่ที่ว่าเราสามารถแยกจิตให้มันออกจากกายของเราเนี่ยก็คือเวทนาขันธ์จิตที่ไปรู้ในอาการปวดของเข่าอาการปวดของเข่ามันมีจิตเข้าไปยึดไงจิตที่เข้าไปยึดในเวทนาไงปวด ปวดแล้วเป็นไงยึดในตัวในตนว่าฉันปวดอันนี้เข่าของฉันปวดเข่าฉันแตกแล้วอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ยิ่งปวดใหญ่เลยแต่ในขณะที่เราบอกว่าที่เราเห็นความจริงว่าเวทนาเนี่ยมันแยกออกจากรูปกายเราน่ะเออตรงนี้น่ะค่ะแม่ชีเห็นตรงนี้แล้วก็เลยขยับขาในขณะที่ขยับตรงนั้นเห็นจิตรู้เข้าไปอยู่ตรงนั้นเราดูจิตรู้เข้าไปตรงนั้นเพ่งเลยค่ะอันนี้ใช้งานเลย เพ่งจิตรู้ตรงเนี้ยว่ารู้แล้วสามารถขยับขาได้หรือถามว่าแล้วตอนนี้ยังปวดไหมคือจิตน่ะมันทำงานเร็วใช่ไหมแล้วจิตอะมันเกิดดับอยู่ตลอดเวลาเนี่ยมันจะเกิดดับตลอดเวลาเราก็ไม่ได้ว่ามันจะต้องไม่ปวดตลอดนะมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วแต่เราเห็นตรงว่ามันสามารถแยกออกมาแยกจากเวทนาที่เรียกเวทนาขันธ์ก็คือแยกออกจากกายของเราก็คือที่บอกเราเจ็บเข่า อันนี้เป็นสภาวะที่เกิดขึ้นเราก็ตรงที่เห็นตรงนั้นน่ะมันก็มันก็เห็นว่าเนี่ยเราเจอไอ้ตรงนี้แล้วนะจงตรงที่เวทนาขันธ์อไม่ได้เจอว่าอารมณ์ส่วนใหญ่เราจะเจออ่าได้ยินเสียงอารมณ์เข้ามากระทบใช่ไหมเกิดความไม่พอใจเราจะเห็นอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ไม่ปรุงแต่งต่อ ไม่ปรุงแต่งว่ามันไม่พอใจไม่ชอบใจอะไรเนี่ยมันจะไม่ปรุงแต่งต่อมันก็จะออกไปอารมณ์ตรงนี้เราก็จะไม่ยึดขึ้นมาแต่อันนี้มันเป็นเวทนาค่ะอันนี้เป็นลักษณะเวทนาขันธ์ขันธ์มันจะมีรูปขันธ์ใช่ไหมคะมีเวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์แล้วก็วิญญาณขันธ์เออพอเราเห็นเวทนาที่มันแยกออกจากรูปขันธ์ของเราเนี่ยเวทนาขันธ์แยกออกมาเนี่ย ถ้ามันไม่แยกกันมันจะผสมลงกันวิญญาณขันธ์ทำงานวิญญาณขันธ์ทำงานว่ามีความรู้สึกว่าปวดอันนั้นคือการยึดตัวตนว่ากูปวดไอ้ที่เราบอกเราปวดปวดมากอย่างเงี้ยนั่นแหละค่ะคือการยึดตัวตนอันนี้เกิดจากการสภาวะธรรมที่เกิดขึ้นนะเอออันนี้มันเป็นของจริงไม่ได้เกิดจากธรรมบรรยายหรืออะไรทั้งสิ้นอันนี้ของจริงก็เลยว่ามาแบ่งปันให้พวกท่านฟังว่ามันเป็นตรงนี้นะ ฉะนั้นการที่เราฝึกจิตแล้วดูจิตอยู่เรื่อยๆมันมีประโยชน์ตรงนี้มีประโยชน์จริงๆแล้วตอนนี้
คืนนั้นได้เห็นเวทนาขันธ์ชัดเจนมากแยกออกจากกายแยกออกจากรูปขันธ์เราขยับขาได้ทันทีแม้ว่ามันจะปวดเนี่ยขยับออกมาได้ทันทีแล้วในขณะที่ขยับมีอาการที่มันแบบมีปวดไหมไม่มีค่ะมันถ้าเรามองดูว่าถ้าเราไม่ได้ฝึกจิตมาเราก็ว่ามันแปลกเนาะเออแล้วคืนนั้นก็อ่าถามว่าถ้าเกิดเราปวดขนาดนั้นน่ะมันมีการยึดตัวยึดตนเนี่ยอืมคืนนั้นเราจะนอนไม่หลับ แต่ในขณะที่สามารถแยกตรงนี้ออกไปแยกออกไปได้เห็นการเกิดดับในอาการปวดด้วยแต่ในรูปขันธ์น่ะมันเกิดดับอยู่ตลอดเวลาสุดท้ายก็ใช้จะหลับใช่ไหมถ้าคนปวดมากๆมันก็จะหลับไม่ได้แม่ชีใช้ฌานเป็นเครื่องอยู่หลับเข้าไปอยู่ในฌานแต่หลังจากนั้นมาก็ไม่รู้อะไรเลยมันก็ไม่รู้ตรงนี้เลย ฉะนั้นความไอ้ที่ว่าเราทุกข์ทรมานต่อเวทนาเนี่ยมันลดออกไปเลยอะมันลดมันไม่เหมือนตอนที่เราหกที่เราล้มใหม่ๆอะตอนที่คนพยุงปีกเข้าห้องไปพักเนี่ยปวดมากตอนนั้นก็ยังไม่ได้ตั้งตัวยังไม่ได้ดูจิตดูใจอะไรเงี้ยอันนี้แหละค่ะก็คือว่าในขณะที่เราเกิดอะไรขึ้นมากับตัวเราไม่ว่าอุบัติเหตุอะขอให้ตั้งสตินะคะพวกท่านก็แบบฝึกตรงนี้ไปมันมีประโยชน์จริงๆนะคะ ก็เลยนึกถึงเวลาเราจะตายมันจะต้องมีเวทนาขันธ์อยู่แล้วเนี่ยค่ะมันตรงเนี้ยตรงที่เราป่วยตรงเนี้ยเรามันจำลองออกมาให้เราได้ฝึกเห็นตรงนี้อืมก็คือมาบอกให้พวกท่านว่าตรงนี้ท่านฝึกไปเถิดมันไม่เสียเวลาเปล่าหรอกเราก็ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นกับเราฉะนั้นเวลาตายเราสามารถเห็นตรงนี้แยกตรงนี้และเป็นไงคะมันไม่มีการมันไม่มีความทุกข์ทรมานเพราะมันเห็นแล้วว่ามันไม่มีตัวมีตนอะไรมันเป็นเพียงแต่จิตที่มันรู้สึกจิตที่มันปรุงแต่งว่ากูปวดนะกูไม่ไหวนะก็คือมันปรุงขึ้นมาก็คือการมีตัวมีตนตรงนั้นตราบใดที่จิตมันพลิกออกมาเห็นปุ๊บจิตรู้มันเข้าไปเห็นในเวทนาอ่าเวทนากับรูปกายเราเนี่ยเฮ้ยมันคนละส่วนกันมันไม่ใช่เป็นตัวเดียวกันนะเออแต่ถ้ามันผสมลงกันปวดมากเลยนะแต่ถ้าเกิดมันแยกส่วนกันมาเนี่ยเพราะจิตคนเรามันมีหลายดวงไงมันเกิดดับอยู่ตลอดอยู่ตลอดอาการปวดก็เกิดดับอยู่ตลอดเห็นการเกิดดับของอาการปวดอยู่ตลอดเลยค่ะฉะนั้นมันทรมานไหมไม่ทรมานแม่ชีก็แบบในขณะที่ล้มตอนนี้ก็ไม่จิตมันว่างจิตชนิดที่ว่ามันไม่ได้รู้สึกว่ามันไม่มีความกังวลในตรงนั้นน่ะค่ะไม่มีความกังวลว่าเราจะอะไรยังไงซึ่งมันผิดกับเมื่อก่อนที่แม่ชีป่วยอะมันมีความกังวลแต่ก่อนที่จะป่วยเคยป่วยเป็นมะเร็งเนี่ยตอนนั้นยังไม่ได้ฝึกก็ไม่ได้อะไรไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับวิปัสสนากังวลเป็นทุกข์เป็นร้อนเป็นอะไรสารพัดเครียดอันนั้นน่ะ แต่ตรงเนี้ยเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าเรากังวลว่าเฮ้ยเราจะเดินได้ไหมอะไรไหมเขาบอกว่าเงิน200,000น่ะถ้าเป็นคนธรรมดาก็ไม่เขากังวลเขาไม่มีเงินจ่ายแต่แม่ชีเฉยๆเลยอันนี้เรื่องจริงเลยนะแม่ชีไม่ได้กังวลอะไรเลยก็เหมือนว่าเราก็เมื่อจิตมันมีสติเมื่อเรามีสติเพียงพอเราจะคิดการล่วงหน้าว่าเราจะทำยังไงต่อไปแก้ปัญหาได้ก็คือว่าเราก็ส่งตัวเราอะไปที่ประกันสังคม โดยไม่มีการเสียตังค์ก็คือเอารถที่โรงพยาบาลเนี้ยส่งเราไปมันเสียค่ารถก็ยังดีกว่าเสีย200,000ค่ะแล้วดูแล้วมันก็ไม่ควรที่จะต้องผ่าตัดด้วยพอไปที่ประกันสังคมคุณหมอก็ถามใครจะผ่าตัดก็เลยบอกว่าบอกโรงพยาบาลเท่านั้นก็จะผ่าเขาหมอถามว่าจะผ่าทำไมคือเขาเป็นอาจารย์หมอนะอยู่ที่โรงพยาบาลปทุมเวชเนี่ยเออบอกไม่ชีก็ไม่ทราบว่าจะผ่าทำไมเขาบอกว่าหมอก็สะบัดออกมาจะบ้าเปล่าจะผ่าจะเอาแต่เงินคนไข้คุณหมอพูดอย่างนี้เลยนะเราก็แบบเราก็ฟังไปแต่เราก็ไม่เอาอยู่แล้วเพราะว่าถ้าเกิดมีการผ่าตัดแล้วเสียเงินปุ๊บเราต้องใช้ประกันสังคมเพราะว่าเราส่งทุกเดือนคือต้องใช้ตรงนี้ให้เป็นประโยชน์ก็เป็นการตัดสินใจที่ถูกแล้วแล้วก็ถ้าเป็นคนธรรมดาที่ไม่ได้ฝึกอะไรมาตรงนี้นะเชื่อว่าเขาว้าวุ่นตัดสินใจไม่ได้มันว้าวุ่น
มันต้องการญาติพี่น้องเข้ามาตรงนี้ไม่ของแม่ชีคนเดียวเลยค่ะตัดสินใจคนเดียวเอารถมาอะไรอย่างงี้คนเดียวเออไม่ต้องไม่ต้องให้ญาติพี่น้องก็ตรงที่มาโรงพยาบาลประกันสังคมเนี่ยก็ให้น้องสาวที่ที่สนิทที่สุดก็คือว่าเป็นน้องสาวแท้ๆน่ะเขามาเซ็นรับรองแค่นั้นพอเซ็นรับรองเสร็จก็ให้เขากลับไปเลยเราก็จัดการตัวเองหมดดังนั้นการเจ็บป่วยเนี่ยเราก็จะไม่เป็นภาระใครเลยค่ะถ้าเรามีสติเพียงพอนะคะมีสติเพียงพอพอเราฝึกจิตของเราเนี่ยจิตกับสติไม่เหมือนกันนะจิตที่เราฝึกมาเพื่อฝึกมาเพื่อให้อ่าตามรู้จิตมันไปเรื่อยๆตรงเนี้ยอือสติมันจะเกิดขึ้นสติมันจะมีขึ้นมาสติมันตัวนำที่เห็นจิตรู้ถ้าไม่มีสติมันจะเห็นจิตรู้ไม่ได้ สตินี่แหละเป็นตัวที่แบบดูเข้าไปในจิตรู้สิดูเข้าไปในเวทนาขันธ์สิดูเข้าไปในรูปขันธ์ของเราเนี่ยนี่ตัวสติฉะนั้นสติสำคัญที่สุดค่ะสติสำคัญและมันจะทำให้จิตพลิกขึ้นมาเห็นตามความเป็นจริงจิตมันพลิกได้เกิดจากสตินะฉะนั้นก็คือเราต้องฝึกสติด้วยแล้วเราก็เห็นตามตัวจิตรู้เข้าไปด้วยอันนี้ประโยชน์ของการฝึกจิตที่ตามดูจิตรู้เข้าไปจิตรู้เห็นอะไรรู้ตรงนี้รู้ว่ามันเป็นอุบัติเหตุรู้ว่ามันเจ็บมันปวดตรงนี้ต้องเห็นให้ได้เลยตรงนี้เมื่อมีสติเพียงพอแล้วเราจะเห็นจิตเราที่มันแยกออกมา การการอาการเจ็บปวดของที่เราว่าเราปวดเราปวดเข่าเราเจ็บมากเลยมันเป็นเวทนานะมันเป็นเวทนาขันธ์มันเป็นขันธ์5ของเรานั่นแหละมันคือเวทนาเออแล้วมันก็ที่มันเข้าไปอยู่ในรูปขันธ์เออจิตมันบอกว่ามันมีเวทนาเกิดขึ้นมันปวดขึ้นอันนั้นแหละคือเวทนาขันธ์อือมันเข้าไปยึดในเวทนาขันธ์เนี่ยจิตมันเข้าไปยึดในเวทนาขันธ์มันจะรู้สึกปวดจิตตัวไหนอะตัวที่มันรู้ว่าปวดอะมันยึดเข้าไปตรงนั้นมันยึดเข้าไปในตัวเวทนาขันธ์เออว่าปวดอะไรปวดเข่าปวดเข่าก็คือตรงนี้ตัวสัญญาขันธ์ว่านี่เข่านี่คือเข่าตัวเนี้ยขันธ์5ฉะนั้นขันธ์5เนี่ยมันตัวดีเลยนะมันทำให้เราอะมีการยึดติดในตนไอ้ขันธ์5เนี่ยตัวร้าย อือทำยังไงถึงแบบจะไม่ให้มีขันธ์5ก็คือแบบว่าไม่ต้องมาอีกแล้วอย่างเงี้ยค่ะขันธ์5ก็คือเวทนาขันธ์กับรูปขันธ์รูปขันธ์ที่จิตมันเข้าไปยึดว่าเนี่ยมันเป็นของฉันมันเป็นเขาฉันอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันแล้วเป็นประสบการณ์ที่คิดว่ามันก็มีประโยชน์ที่จะให้พวกท่านได้ฟังในตรงนี้นะคะ เพราะว่าอันนี้แม่ชีจิตมันพลิกเองอะตราบใดที่เราไม่ไปกระวนกระวายว่าโอ้โฮฉันปวดมากเลยเนี่ยเข่าฉันจะเป็นอะไรไหมนะถ้าเป็นคนธรรมดาที่ไม่ได้ฝึกมาเขาจะเป็นอย่างงี้ฉันจะเดินได้หรือเปล่าเนี่ยอันนี้มันเป็นตรงนี้เรามีสติเพียงพอแล้วเราก็จะไม่ว้าวุ่นกับการที่แบบเราเจออุบัติเหตุอะเพราะอุบัติเหตุมันก็เกิดได้ทุกเมื่อแหละวันนั้นมันเจอฝนตกหนักอะแล้วมันจริงๆแล้วแม่ชีก็ไม่ได้เดินนะเกาะรั้วอยู่นะก็ล้มได้ยังไงก็ยังงงๆอยู่ก็เลยก็ปล่อยมันไปก็คือว่าไม่ต้องไปสนใจมันเราก็เอาไม่ต้องไปสนใจเฮ้ยทำไมเราล้มได้อะไรงี้ไม่ต้องไปดูตรงนั้นไม่ต้องไปหาสาเหตุมันเราดูแค่ปัจจุบันที่เราอยู่ตรงเนี้ยตรงนั้นทิ้งไปเลยเฮ้ยทำไมเราล้มได้อะไรเงี้ยไม่ต้องไปสืบสาวราวเรื่องเอาแค่ที่ว่าตรงเนี้ยเราจะจัดการยังไงค่ะมันก็ต้องเป็นมันอยู่ที่สติมันลำดับขั้นเป็นขั้นเป็นตอน นะคะถ้าเกิดว่าเราจะเห็นตัวที่เราไปยึดตรงนี้ยึดในตัวขันธ์ห้าเราก็เห็นจิตนะจิตที่มันไปยึดในขันธ์ห้าจิตเนี้ยมันพอมันเข้าไปยึดในขันธ์ห้าแล้วเป็นไงมันเป็นทุกข์ไงอือพอมีสติเพียงพอปุ๊บอุ๊ยมันไม่ใช่แล้วมันก็จะเห็นมันจะเห็นจิตมันพลิกไปเองมันเห็นเองสติมีเพียงพอจิตมันพลิกเห็นในอาการเวทนาขันธ์กับรูปขันธ์เนี่ยเฮ้ยมันไม่เกี่ยวกันเลยนะมันไม่เกี่ยวกันเลยนะเออ จิตมันเกิดดับตลอดเวลาในอาการที่เรารู้สึกว่ามันปวดเนี่ยมันก็เกิดดับตลอดเวลา
ที่บอกว่าปวดเนี่ยจิตที่มันรู้ว่าปวดเฮ้ยปวดนะปวดมันก็เกิดดับเกิดดับเกิดดับในช่วงตรงนั้นถ้าสติมีอย่างว่องไวเนี่ยมันจะเห็นอาการที่มันเกิดแล้วมันกระดับเกิดแล้วกระดับแล้วสุดท้ายมันเป็นไงไม่มีอะไรเลยมันไม่มีอะไรมันก็เกิดมันก็คือสุญญตาคือความว่างนั่นน่ะค่ะก็คือว่าในที่ว่าเราบอกว่าเรามีเนี่ยก็คือตรงเนี้ยมันมีมันมีอะไรมันมีที่เราเห็นในขันธ์เราจะเห็นขันธ์5ของเราอันนี้ก็คือมีขันธ์อยู่เราจะเห็นเลยว่าขันธ์5มันปรุงแต่งไปหมดเลยอือแล้วไม่มีอะไรคือยังไงเมื่อเราเห็นว่ามันเกิดการปรุงแต่งขึ้นมาตรงเนี้ยแสดงว่ามันน่ะเป็นยังไงมันก็ไม่มีอะไรมันเนื่องมาจากขันธ์ทั้งนั้น แม่ชีโพสต์ไปแล้วที่ว่าในความมีมันคืออะไรนะคือว่างในว่างคือมีมันต้องว่างแบบนั้นว่างแบบสุญญตาของเราตามหลักพุทธศาสนามันคือว่างแบบนั้นคือในว่างมันมีในความว่างที่มันมีเพราะว่ามันมีอะไรมันมีขันธ์5อยู่เห็นว่ามันมีขันธ์5ที่มันปรุงแต่งจิตอยู่ปรุงแต่งยังไงก็ได้มันจะทุกข์จะร้อนยังไงมันปรุงได้หมดเลยในว่างมันมีในมีมันก็ว่างมีขันธ์5อยู่ถ้าเราไม่ยึดแล้วมันคือว่าง นะคะอันนี้คือว่างที่แท้ที่แท้จริงในว่างที่เราเห็นขันธ์5มันปรุงแต่งเนี่ยคือว่างมันมีหมดเลยมีอะไรก็ได้ค่ะเราจะมีอะไรก็ได้เราจะมีเจ็บมีปวดมีอะไรมีหมดอืมมีมันมีหมดมีรูปกายเรามีเข่ามันปวดได้เลยอันนี้มีหมดนะแต่เราเข้าไปยึดไหมจิตมันยึดไหมถ้าจิตมันไปยึดก็คือว่างจบไม่มีอะไร แล้วมันเป็นทุกข์ไหมมันก็จิตมันก็ไม่เกิดความทุกข์เพราะมันเห็นความจริงว่าตรงนั้นน่ะมันเกิดการยึดเป็นตัวเป็นตนที่มึงบอกว่าปวดมากปวดไหมอันนั้นน่ะคือการยึดตัวตนอันนี้แม่ชีก็เห็นเกิดการยึดตัวตนของเรานะที่เราบอกเราปวดอะเอออันนี้ก็เลยมาตรงนี้มันมีประโยชน์มันมีประโยชน์ตรงไหนเวลาเราใกล้ตายไงคนเรามันก็ต้องตายอยู่แล้วใช่ไหมอันนี้มันเหมือนว่ามันเป็นวิธีที่อ่า เห็นในเวลาคนใกล้ตายอะมันจะมีเวทนาเกิดขึ้นแม่ชีเชื่อตรงนั้นนะเพราะว่าธาตุธาตุมันก็ไม่สมดุลแล้วอะไรแล้วมันก็ต้องมีเวทนาถ้าท่านฝึกจิตมาอย่างดีท่านจะเห็นตรงนี้แล้วท่านจะไม่ทุกข์เลยก็จะตายอย่างแบบเอ่อกู่ไม่กลับแล้วเอาพูดง่ายๆนะคือตายแบบกู่ไม่กลับไม่กลับมาแล้วมันเพราะมันเห็นตรงเนี้ยมันเห็นความสิ้นสุดของไปสิ้นสุดไปของขันธ์5ไปแล้วไม่มีอะไรเลย สุดท้ายที่เราบอกว่าในว่างเนี่ยมันมีนะก็คือมีขันธ์เราเห็นขันธ์5ไงเออแล้วก็ที่เราว่ามีมันว่างนะก็คือไม่ยึดในขันธ์5ตรงนี้มันคือว่างทั้งๆจริงๆแล้วมันมีอะไรได้หมดในความที่มันมีอะไรได้หมดแต่ไม่เกิดการไม่ยึดเป็นตัวเป็นตนขึ้นมามันก็คือว่างแบบสุญญตาค่ะอันนี้ก็เลยมาอธิบายเพราะว่ามันเป็นประสบการณ์เนี่ยแม่ชีก็จะชอบเอาประสบการณ์มาอธิบายให้ฟังแล้วเรามองเห็นอะไรเนี่ยมันก็เป็นธรรมไปหมดอาการเจ็บอาการป่วยมันเป็นธรรมะไปหมดเลยเพราะงั้นธรรมะก็คือธรรมชาติเป็นธรรมชาติไปหมดจะเจ็บจะป่วยจะดีจะอะไรก็คือธรรมชาติไปหมดเออจะทุกข์หรือสุขคือธรรมะคือธรรมชาติแล้วเราจะมองเห็นความเสมอภาคของสุขและก็ทุกข์สุขและก็ทุกข์คือสิ่งเดียวกันในอาการตรงนี้ ถ้าเราพูดตรงเนี้ยคนที่ไม่เคยเจอเนี่ยมันก็บอกมันจะสิ่งเดียวกันได้ไงวะสุขมันก็อีกอย่างทุกข์ก็อีกอย่างแต่ถ้าเราเจอตรงนี้ปุ๊บมันจะเห็นมันจะเป็นอันเดียวกันเลยแสดงว่าไงฮะแสดงว่าเราอยู่เหนือตรงนี้ไงอยู่เหนือสุขและทุกข์เพราะนั้นสุขหรือทุกข์คือไม่ต่างกันคือเป็นธรรมชาติเหมือนกันเป็นธรรมเหมือนกันหมดเลยนะคะก็คือตรงนี้ก็คือว่าอ๋อเราจะร้องอ๋อเลยสุขหรือทุกข์เจ็บหรือไม่เจ็บปวดหรือไม่ปวดคือตัวเดียวกันเป็นไงคะเอาตัวรอดได้โดยที่ไม่มีความทุกข์เลยแล้วก็ไม่ได้มีความสุขอะไรคืออยู่ของมันเฉยๆอย่างนั้นแหละมันเป็นความว่างของมันตรงนั้นว่างที่แบบมันพอเห็นทุกอย่างว่างแล้วเป็นไงมันเฉยๆของมันไปเลย แล้วตอนนี้เป็นไงขายังเดินได้ไหมเราก็รักษาตามอาการของธาตุของขันธ์รักษาตามอาการของขันธ์รูปขันธ์ของเรานี่แหละก็คือหมอบอกว่าอย่าลงน้ำหนักตรงข้างที่เจ็บเพราะว่าต้องการเวลาให้กระดูกมันประสานกันนะคะที่บอกว่าใจเป็นนายกายเป็นบ่าวตรงนี้จะเห็นชัดใจถ้ามันปวดมันก็จะปวดหมดเลยมันก็จะระบมหมดเลยแต่ตอนนี้เราไม่
เราไม่สนใจว่ามันจะเป็นยังไงกายของมันก็เราก็รักษาตามอาการที่หมอบอกไปรักษาตามอาการที่หมอเขาแนะนำมาบอกอย่าลงน้ำหนักข้างนี้เราก็รักษาตามกันไม่ใช่ว่าเราเห็นว่ามันไม่ใช่นะที่บอกว่าเราเห็นว่าเราไปรักษามันแสดงว่าเรายังมีตัวมีตนสิมันไม่ใช่นะมันก็ต้องรักษายังไม่ตายอะพูดง่ายๆมันก็รักษาขันธ์ของเราไปร่างรูปขันธ์เราเนี่ยมันต้องรักษาไปตามเรื่องของมันนั่นแหละแต่มันไม่ได้ไปยึดว่าฉันจะเดินได้ไหมฉันจะเดินไม่ได้รักษาไปตามนี้แหละเออรักษาโดยที่แบบไม่ยึดว่ามันเป็นของเรามันขาของเราเข่าของเรารักษาตามนั้นไปด้วยจิตที่มันไม่ทุกข์ไม่ร้อนเออมันไม่ทุกข์ไม่ร้อนนะตอนนี้ถามแม่ชีทุกข์ร้อนไม่ทุกข์ร้อนค่ะเออก็กินยาไปมันก็จะมึนๆนิดหนึ่งมันก็จะง่วงๆซึมๆนิดหนึ่งเพราะยาเนี่ยมันทำให้ง่วงซึมน่ะค่ะยาที่ที่คุณหมอให้มายามันไม่ใช่พารานะมันยาแก้ปวดอะไรอย่างเงี้ยเมื่อกี้ก่อนที่จะมาตรงนี้ก็รู้สึกก็ทานยาไปก่อนหน้านั้น1ชั่วโมงแล้วก็ไปเข้าห้องน้ำถามว่าชีวิตมันก็ลำบากขึ้นไหมอืมมันเป็นเรื่องเราถ้ามองเราว่ามองเป็นเรื่องของธรรมดาที่มันอะไรมันไม่ปกติอะคือรูปขันธ์เรามันไม่ปกติเออมันไม่สมบูรณ์แบบเนี่ยมันก็เป็นเรื่องธรรมดาที่มันก็จะแบบมันไม่สะดวกแต่ว่าเราต้องเอามาคิดไหมว่ามันไม่สะดวกเราก็มองเป็นเรื่องของแบบขันธ์ที่มันไม่สมบูรณ์มันไม่สมบูรณ์ในเรื่องของมันเนี่ยมันก็ย่อมมีอะไรที่มันไม่สะดวกอยู่แล้วมันก็ไม่ได้มองเป็นเรื่องที่จะต้องไปโวยวายไปตีโพยตีพายอะไรตั้งแต่แม่ชีเจ็บป่วยอยู่ในโรงพยาบาลมาก็ช่วยเหลือตัวเองตลอดคือไม่ได้รบกวนพยาบาลเลยอะไรที่เราทำเองได้ทำนะคะทั้งๆที่ก็ไม่ให้เดินไปห้องน้ำเลยนะถ้าเป็นธรรมดาอึดอัดมากเลยไม่เข้าห้องน้ำแล้วจะได้ทำยังไงแล้วก็มันต้องมีสติเพียงพออะเราช่วยเหลือตัวเองเราจะต้องทำยังไงให้เราอ่าอยู่ได้ปกติก็ตรงเนี้ยก็คือสติสำคัญมากสติจะเห็นจิตทุกอย่างสติที่มันฝึกมาอย่างดีมันจะเห็น เข้าไปดูในจิตรู้เห็นจิตรู้จิตที่มันไปรู้ในอาการในอาการที่จิตมันปรุงแต่งอาการปวดเนี่ยมันมีจิตที่มันปรุงในเวทนาขันธ์มันจะเป็นจิตใช่ไหมที่มันรับรู้ในการปวดตรงนั้นน่ะมันบอกว่ามันปวดแต่ถ้าจิตรู้เข้าไปดูนะจิตมันไม่ไอตัวจิตรู้น่ะมันไม่รู้สึกว่ามึงปวดเหรอเข้าไปรู้เฉยๆเข้าไปรู้ว่าอ่ะไอตัวนี้มันไอจิตเนี้ยมันบอกว่ามันปวดเข่าจิตรู้ก็รู้เฉยๆอะไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไรไม่ได้ไปปวดด้วยอะไรด้วยตรงเนี้ยต้องให้เห็นตรงนี้ก็เกิดจากว่าเราต้องฝึกสติให้เห็นตรงนี้เราฝึกอยู่เรื่อยๆแล้วเราจะเห็นความจริงตรงนี้มันจะเห็นจริงๆของแม่ชีจะเจอเรื่องที่มันแรงอะถ้าเรื่องไม่แรงมันก็ไม่ชัดนะอย่างเนี้ยอย่างล้มมาเนี่ยจะเห็นเวทนาขันธ์ชัดแล้วก็มีเรื่องกระทบมีได้ยินทางหูเสียงที่เข้ามากระทบอ่าทางหูอะเป็นขันธ์น่ะ ที่มารับรู้ได้ยินเสียงเนี่ยมันก็จะเห็นอารมณ์ที่มันกำลังจะปรุงอ่าจะปรุงแต่งขึ้นมาวิญญาณขันธ์จะทำงานมันจะเห็นแยกกันแต่ต้องเป็นอารมณ์ที่เรารู้สึกว่ามันแรงนะถ้าเรารู้สึกว่ามันแรงมันยิ่งแรงมันยิ่งเห็นชัดถ้าเกิดว่ามันยังแบบมาแบบเหนื่อยๆอะไรมันก็ยังไม่ชัดเท่าไหรมันยังไม่ชัดอันนี้ก็คือว่าอ่าอันนี้ถือว่าแรงเพราะได้รับอุบัติเหตุขนาดเนี้ยคือกระดูกเข่าหักนะคะเออเราก็รอวันที่มันประสานกันโดยที่ทุกอันนี้ต้องอยู่โดยต้องใช้สติมากๆใช้สติก็คืออย่าอย่าไปลงน้ำหนักข้างที่มันเจ็บก็คือข้างขวาแล้วก็เป็นคนถนัดขวาด้วยเออเป็นคนถนัดขวาแล้วขวามันใช้ไม่ได้มันก็ต้องใช้สติก็คือใช้ข้างซ้ายแทนใช้สติทุกเมื่อก็ถือว่าเป็นการฝึกสติไปในตัวด้วยฝึกไปเลยขวาที่คุณบอกคุณถนัดขวานะซ้ายก็ไม่ค่อยถนัดตอนนี้ก็คือใช้ซ้ายเป็นหลักใช้ข้างซ้ายเป็นหลักทั้งที่เราไม่เคยใช้ข้างซ้ายเราจะถนัดขวาใช่ไหมมันก็ดีมันทำให้เรามีสติอยู่ว่ามันต้องซ้ายเป็นหลักขวาไม่ได้ตรงนี้นะคะก็การเจ็บป่วยของเรามันก็จะไม่รบกวนคนรอบข้างนะคะเขาก็จะได้
ไม่ได้มาอะไรกับเรามากก็คือเราก็นึกถึงเสมอว่าเราเจ็บเราป่วยเนี่ยเรากลัวจะรบกวนญาติๆพี่น้องซึ่งแม่ชีไม่อยากให้รบกวนเออไม่อยากให้รบกวนพี่น้องเพราะว่าเขาก็ต้องมีครอบครัวที่เขาต้องดูแลการงานเขาอีกค่ะเราก็ต้องนึกถึงตรงนี้ถ้าเรานึกถึงตรงนี้ปุ๊บพี่น้องเราก็เห็นเราว่าเราไม่รบกวนอะไรเราอยู่ของเราได้เนี่ยเขาก็จะเห็นเขาก็จะเห็นความดีของเราเองว่าเราไม่รบกวนเลยนะแม้เราจะป่วยเราอะไรเราจัดการของเราเองเสร็จสรรพติดต่อรถเองอะไรเองเหมือนขณะที่ขามันเดี้ยงเนี่ยแหละติดต่อรถให้มาส่งโรงพยาบาลแม่ชีทำเองหมดเลยค่ะไม่มีญาติมาช่วยค่ะค่ะ แค่ญาติมารับผิดชอบมาแค่เซ็นรับรู้แล้วก็บางครั้งมันมีค่าใช้จ่ายอะไรญาติเขาพี่น้องเขาแบบว่ามีใจที่เมตตาเราช่วยเราแค่นี้เราก็พอใจแล้วเพราะเราไม่ได้หวังอะไรจากใครนะคะอันนี้ก็เลยมาแบ่งปันให้ท่านฟังว่าการตามดูจิตตามรู้จิตเห็นเราดูจิตอยู่ไปเรื่อยๆว่าเห็นรู้จิตมันสุขมันทุกข์เห็นจิตที่มันสุขเห็นจิตที่มันทุกข์เห็นของมันตรงนั้นน่ะเห็นไปเรื่อยๆเห็นจิตที่มันเอ่ออะไรอะขุ่นข้องหมองใจจิตที่มันโมโหโทโสเราเห็นมองมันไปเห็นจิตที่มันมีโทสะอันนี้โทสะจะเห็นชัดนะคะถ้าเห็นจิตที่มีโทสะเออตัวอะไรที่มันทำให้เกิดโทสะเราก็เห็นในอารมณ์ตรงนั้นอารมณ์ตรงนั้นใช่ไหมมันทำให้จิตมันเป็นโทสะเราดูตัวนี้เลยเราดูตัวจิตที่มันเกิดโทสะตัวนี้เลย โทสะมันเกิดจากอะไรมันเกิดจากอารมณ์ที่มากระทบมันก็เป็นจิตที่มันเป็นโทสะจิตโทสะนั่นแหละก็คือจิตดูจิตเข้าไปจิตจะเข้าใจจิตเองจิตจะสอนจิตเองค่ะไม่มีใครสอนเราเลยนะคะจิตพอมันรู้ปุ๊บมันมีวิชาเกิดขึ้นเนี่ยจิตสอนจิตจิตเห็นจิตจิตสอนจิตรู้ในจิตเองอันนี้จิตมันรู้ในจิตของมันเองจิตมันสอนของมันเองจะสอนอะไรดีอะไรชั่วจิตมันสอนเองจิตมันจะเห็นของมันเอง อันนี้แล้วเราเห็นตรงนี้ปุ๊บในความว่างที่บอกว่ามีนี้ก็คือมีเห็นขันธ์ขันธ์ห้าเรามีอยู่แล้วเพราะเรายังไม่ตายเราจะเห็นขันธ์ห้าที่มันมีอยู่ในสัญญาขันธ์สังขารขันธ์มันย่อมทำงานอยู่เสมอแหละแต่จิตเข้าไปรู้ไหมรู้ทันหรือว่าสังขารขันธ์กำลังทำงานจะเกิดการปรุงแต่งขึ้นอะไรเงี้ยแม้กระทั่งเวทนาขันธ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็มันก็บอกว่ามันปวดนะมันเกิดการปรุงแต่งมันได้นะที่จริงอะถ้าเราไม่มีตัวเวทนาขันธ์ตรงนี้ไม่มีไอ้ขันธ์ตัวนี้เราไม่ได้รู้สึกเลยว่ามันคือปวดพอมันแยกกันปุ๊บเราไม่ได้รู้สึกเลยฉะนั้นถ้าตัวเวทนาขันธ์มันไม่ทำงานแล้วเนี่ยมันไม่มีความรู้สึกตรงนั้น ฉะนั้นไอ้ตัวร้ายก็คือว่าตัวนี้พิสูจน์ว่าตัวขันธ์ห้านี่แหละตัวต้นเหตุทำให้เกิดอุปทานยึดมั่นตัวนี้ขันธ์ห้าเนี่ยตัวปัญหาตัวปัญหาเลยเห็นเลยปัญหาของมันคือขันธ์ห้าฉะนั้นทำยังไงมันต้องไม่มีขันธ์ห้าตรงนี้อันนี้เห็นด้วยประสบการณ์เอามาแบ่งปันทำกันท่านไหนอยากจะถามอะไรก็ถามได้นะคะแม่ชีก็มีเรื่องที่จะบอกเท่านี้ค่ะแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ลึกซึ้งนะลึกซึ้งที่สามารถทำให้เราเนี่ยไม่มีความทุกข์ได้อีกต่อไปถ้าพวกท่านเห็นตรงนี้ได้ไม่ว่าเราจะเกิดเหตุการณ์อะไรกับเราเกิดเหตุร้ายอะไรกับเราเราจะไม่มีความทุกข์จริงๆไม่สนใจตรงนั้นด้วยว่ามันจะเป็นอะไรยังไงในเมื่อเราเห็นตรงนี้แล้วเนี่ยมันก็เป็นตามเรื่องของมันเท่านั้นแหละจิตมันจะบอกมันว่ามันเป็นตามเรื่องของมันเราเข้าใจในตรงนี้มีสติเพียงพอตรงนี้จิตสอนจิตจิตรู้ในจิตจิตมันสอนของมันเองอะมันอบรมของมันไปเองเลยจิตมันอบรมในตัวของมันเองเลยรู้ของมันเองแล้วก็อบรมตัวเองว่าอะไรมันเป็นยังไงนะคะตรงนี้ก็คือเราอยู่เหนือความสุขและความทุกข์มันต้องอยู่ตรงนี้มันจะไม่เห็นตรงนี้มันเป็นทุกข์อะไรหรือเป็นสุขอะไรเราไม่ปวดแล้วเราสุขไหมเราเราปวดแล้วเราทุกข์ไหมมันจะเห็นความเป็นของมันอยู่อย่างนั้นก็คือความเป็นเช่นนั้นนั่นแหละเห็นตถาตาไหมนั่นแหละที่เขาบัญญัติออกมาเป็นคำว่าตถาตามันเป็นของมันอย่างนั้นมันเป็นตรงนี้เราจะเห็นตรงนี้ว่ามันเป็นของมันอยู่อย่างนี้นะแล้วทุกอย่างนั่นก็คือธรรมหมดเลยไม่ว่าจะเกิดสภาวะอะไรมันเป็นธรรมะหมดเลยธรรมะของพระเจ้ามันคือธรรมนะครับคุณจะมันหนีธรรมไม่ได้มันหนีธรรมะพระพุทธเจ้าไม่ได้ธรรมะของพระเจ้าคือหลักของความเป็นจริง
คุณไม่นั่งนับถือศาสนาพุทธคุณไปนับถือศาสนาอื่นคุณก็หนีความจริงไปไม่ได้คุณหนีความจริงจากการเกิดการเจ็บการตายได้ไหมเกิดแก่เจ็บตายคุณหนีไม่ได้ฉันไม่อยากนับถือศาสนาพุทธแล้วฉันอยากไปนับถือศาสนาอื่นจะนับถืออะไรก็ได้ศาสนาพุทธคือศาสนาความเป็นจริงศาสนาพุทธกับความเป็นจริงเนี่ยเป็นตัวเดียวกันแทบจะไม่ได้เป็นศาสนาด้วยนะศาสนาพุทธเนี่ยจะว่าเป็นศาสนาไหมมันไม่ได้เป็นศาสนาเลยนะถ้ามองตรงนี้แล้วนะถ้าในแม่ชีมองในอย่างนี้แล้วก็ศาสนาพุทธเรามันไม่ได้เป็นศาสนาอะไรเลยนะคำว่าศาสนามันก็ไม่มีนะมันมีแต่คำว่าบัญญัติขึ้นมาว่าความเป็นจริงมันเป็นอย่างนี้ค่ะถ้ามาถึงความจริงตรงนี้แล้วมองไม่เห็นว่าพุทธศาสนาเราเป็นศาสนาอะไรเลยฉะนั้นไอ้คำว่าความเป็นจริงกับพุทธศาสนามันคือตัวเดียวกันแต่เราไปยึดไม่อยากนับถือพุทธศาสนาไปนับถือศาสนาอื่นก็คือการยึดในศาสนาตรงนี้เป็นศาสนาอะไรเงี้ยแล้วที่จริงนะถ้ามันอยู่เหนือตรงนี้แหละไม่มีศาสนาค่ะไม่มีคำว่าศาสนาอันนี้จะเห็นได้เลยก็คือศาสนาพุทธที่เราบอกว่ามันคำว่าศาสนาพุทธก็คือมันหยัดขึ้นมาว่าเป็นศาสนาพุทธแต่จริงๆแล้วมันคืออะไรจริงๆแล้วมันคือความเป็นจริงความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นความเป็นจริงในสภาวะธรรมที่มันเกิดขึ้นสภาวะธรรมทั้งหลายมันคือธรรมทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์แล้วเจ็บจะปวดอะไรมันคือธรรมะหมดเลยมันคือธรรมอย่างเดียวแม่ชีเคยพูดเรื่องธรรมแล้วนะกับธรรมชาติมันเป็นธรรมชาติของมันฉะนั้นศาสนาพุทธคือธรรมชาติตามความเป็นจริงคือมันเรื่องของความจริงมันหนีไม่พ้นไปคุณไม่ต้องถือก็ได้ไม่มีศาสนาอะไรก็ได้แต่คุณหนีได้ไหมความเป็นจริงในพุทธศาสนาเนี่ยที่บอกว่าเกิดแก่เจ็บตายคุณหนีตรงนี้ไม่ได้อืมไม่มีศาสนาแต่คุณหนีเกิดแก่เจ็บตายสุขทุกข์อะไรได้ไหมดีชั่วบาปบุญกุศลอกุศลคุณก็หนีไม่ได้อยู่แล้วฉะนั้นพุทธศาสนาก็จริงๆแล้วก็ใครอ่าพุทธศาสนาจะถอยหลังคือไม่มีคนนับถืออะไรก็ได้ก็ไม่สนใจค่ะเราก็ไม่ได้ต้องการตรงนั้นเพราะว่ายังไงคุณก็หนีความจริงไม่ได้อยู่แล้วอันนี้ก็คือเป็นเรื่องของอ่าเป็นเรื่องที่แม่ชีมาแบ่งปันก็คือว่าเรื่องของความเป็นจริงตรงนี้มันจะเห็นความเป็นจริงของขันธ์ห้าฉะนั้นตัวขันธ์ห้ามันทำให้เรายึดมั่นเป็นเกิดการยึดมั่นในอุปทานเกิดความทุกข์ขึ้นมาเกิดความทุกข์ขึ้นมาก็คือในขันธ์ห้าเนี่ยฉะนั้นจริงๆแล้วถ้าเราไม่ทุกข์ก็คือต้องไม่มีขันธ์ห้าค่ะไม่มีขันธ์ห้ายังไงก็ไม่กลับมามีขันธ์ห้าอีกแล้วนะเราก็จะหมดสิ้นทุกอย่างไม่สุขไม่ทุกข์ไม่อะไรเลยไม่มีอะไรเลยทุกอย่างเป็นธรรมธรรมหมดนะคะวันนี้ก็มาแบ่งปันด้วยเรื่องนี้นะคะท่านไหนอยากจะถามอะไรก็ได้ค่ะลงคอมเมนต์มาดูนะค่ะคุณพจน์